ดี๋ยวครูยุ้ยจะอธิบายให้ฟังทีละส่วนนะครับโน้ตที่ครูยุ้ยทำขึ้นมาเนี่ยมีแบ่งออกเป็น3ส่วนที่1คือตัวเลขส่วนที่2คือตัวอักษรภาษาอังกฤษส่วนที่3คือรูปภาพเดี๋ยวมาดูแต่ละส่วนช้าๆนะครับตัวเลขก็คือลำดับของนิ้วการเล่นเปียโนหรือคีย์บอร์ดจะมีลำดับของนิ้วคือ1 2 3 4 5 1คือนิ้วโป้ง2นิ้วชี้3คือนิ้วกลาง4คือนิ้วนาง5คือนิ้วก้อยส่วนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับให้อิงตามตัวเลขได้เลย1 C 2 D 3 E 4 F 5G ส่วนที่3ก็คือรูปภาพใช้แทนสัญลักษณ์ในการเล่นโน้ตของมือซ้ายแต่ที่ทำเป็นรูปภาพเพื่อให้เด็กๆที่ครูยุ้ยสอนในคลาสเนี่ยเข้าใจง่ายๆจำง่ายๆต้นไม้ก็คือตัว C หรือนิ้วก้อยคุกกี้จะเป็นตัว F ส่วนถุงเท้าจะเป็นตัว G คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าถ้าดูจบทำได้แน่นอน